สวัสดีครับเต้นอูดูโอนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดต 996 C4S นะครับนี่ผมกำลังจะไปนะแล้วก็วันนี้เราจะไปกับพี่ตีนะเราก็เลยเดี๋ยวจะไปส่องลงรถพี่ตีก่อนด้วยนิดนึงก่อนที่เราจะไปพาไปอัปเดตนะครับไปเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer TRUB 96 C4S นี่เดลี่พี่ตีเขาเป็นเทสลาอันนี้ไว้ซื้อน้ำปักซอยนี่แต่งตัววันนี้เข้าทีมกันนะ2คนเต้นตีดิวโด อีกลิแม่งอันนี้ RUB นี่อัปเดตล่าสุดคืออะไรนะไปเปลี่ยนโชคสปริงกลับเหมือนเดิมเหรอ เหมือนเดิมแล้วไม่ไหวขับก็ไม่สนุก ก็เลยเปลี่ยนเป็นอาราคาต้า อ๋อแล้วลองเซ็ตดูแล้วเป็นไงดี เรียบ ไหม ร้อยแล้วโอเคดีเลย สุดท้ายก็เฮ้ยความสูงขนาดนี้ก็โอเคนะ ติดไหม ขึ้นมาแล้ว ติดไหม รอบแรกติดชิบหายแค่เอาลงลึกยังติดเลยเฮียแต่ตอนนี้เอาขึ้นแล้วไม่ติดแล้ว โอเคขึ้นเฮียตอนแรกสูตรพี่อู๋ เขาไปสุดเขาไปเต็มตลอดไม่ไหวใช้ไม่ได้ลงบ้านก็ไม่ได้ เพราะมึงเห็นเขาเคยขับรถพวกนี้ประจำวันหรือเปล่าล่ะ ไอสัตว์ มันไม่ไหวอ่ะก็เลยเพิ่งไปเอาขึ้นมา สวยดีกำลังสวยเพราะว่าของกูตอนนั้นกูก็สูงประมาณนี้แหละเพราะว่ามันใช้งานได้ถ้าประมาณนี้จะไม่ค่อยติดอะไรละ ใช่จะติดน้อยก็เลยนั่นได้ก็แค่นี้ขยายไปไหนไม่ได้แล้ว เฮ้ยแต่นี่คือสำหรับกูนี่คือเพอร์เฟกต์นะมึงมีรถคาเยน1คันใหม่ๆใช่ไหมแล้วก็มี91ใหม่ๆอีก1คันแล้วมีคลาสสิก2คันก็พอแล้วจะเอาอะไรเยอะไปกว่านี้นี่เยอะมากแล้วฮะ ติดเอา นี่มึงเยอะมากแล้วนะ เฮ้ยติดนี่ไงมันต้องเอา996กลับมาไง อ๋อไอ้96มันอยู่บ้านกู เฮ้ยแล้วไหนจะ914กูอีกอะ 924กูด้วย อ๋อยังมีไข่เก็บไว้ แม่งเอ้ย ไม่รู้จะไปเอาไว้ไหนแล้วเนี่ยเอาป้ายอีก2คัน แต่นี่คือเพอร์เฟกต์นะพูดถึงคอลเลกแบบอย่างนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่ผมว่าสมบูรณ์แบบอ่ะคือมันมีเยอะไปกว่านี้ก็ดูแลเยอะไม่ไหวอ่ะ ใช่แค่จะขับมันทุกวันก็เหนื่อยแล้วนะตอนเนี้ยคือแค่จะขับมันเอาไปล้างเสาร์อาทิตย์ทำนู่นทำนี่ บางทีแม่งเผลอๆจอดไว้เดือนนึงไม่ได้สตาร์ทเลยอ่ะ พยายามจะเอามาสตาร์ทนะสมัยก่อนมีคนรถก็ฝากเขาทำแต่ตอนนี้คนรถไม่มีทำเองนั่งเหนื่อยอะ คือด้วยความบ้านมันแคบอ่ะก็ถ้าจะเอาออกมามันยุ่งยากพอสมควร เข้าใจต้องขยับ ออกนอกจากถ้าวันดีคืนดีมีรถในบ้านคันใดคันหนึ่งหายไปก็จะง่ายหน่อยก็เอารถไปเสียบแทนที่เขาแล้วก็เพราะว่าถ้าจะเอาคันข้างบนออกคันข้างล่างก็ต้องออกไปไว้ข้างนอกใช่ไหมต้องจอดข้างนอกซึ่งตรงนี้รถมึงก็วิ่งไปวิ่งมาเยอะเหมือนกันเยอะก็พอบ้านในเมืองมันก็ได้แค่นี้ตอนนี้แค่คิดตอนแรกว่าจะทำเป็นสัก3 ชั้นมึงจะเท่าคอนโดเลยก็เกรงใจคนในบ้านว่าบ้านจะถูกหายไปหมดก็สร้างกล่องขึ้นมาคือตอนแรกว่าจะแบบปิดเลยแต่นี่ก็ปิดกล่องได้นะทำกล่องได้ก็ว่าจะทำกล่องปิดอ่ะเพราะว่าตอนนี้เบื่อแล้วเกินใครไปใครมาก็รู้จักบ้านหมดเลยใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะมาไปดูนะว่าเอาไหนมึงลองปิดประตูบ้านมึงดิเดี๋ยวถ้าปิดประตูบ้านเนี่ยคือถ้าขับผ่านมันจะรู้เลยว่าบ้านพี่ตีใช่ไหมมันจะเห็นใช่ไหม เจ๋งนะเนี่ยขับผ่านไปมันเหมือนแบบมันจะเห็นรถอ่ะเนี่ยมันจะเห็นรถแป๊บๆแล้วคนเขาจะจำได้ว่าอ๋อบ้านพี่ตีอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้า3 ชั้นนี่ก็คือรถมันจะลอยๆอยู่เลยแต่ก็สวยดีนะตีวินมอไซค์แถวเนี้ยก็รู้จักหมดมันเห็นเนี่ยมีแบบว่ารู้จักถึงขั้นถามว่าอ้าวตอนนี้ช่วงนี้ลูกหายไปไหนไม่เห็นลูกเลยก็ตามอัตภาพเพราะว่าบ้านอยู่กลางเมืองไม่สามารถทำอะไรไปได้ใช่เดี๋ยวนี้ก็โอเคแล้วแฮปปี้คือตั้งใจว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะทำปิดหมดเลย
อ๋อแบบคือเป็นกระดาษปิดเลย ใช่แล้วก็ถ้ามันยกขึ้นไปชั้นหนึ่งแล้วข้างบนก็กะว่า นั่งได้ ทำเป็นเหมือนห้อง อ่า นั่งดูรถ อ่า อันหนึ่ง อ่า แล้วก็ยกรถขึ้นไปดูได้ อ๋อเติมเข้าไปแต่ว่าก็จะติดบ้านใหญ่ไปหน่อย ไม่จะปิดทั้งหมดเลยข้าง อ๋อเหร ล่าง อ จะปิดข้างล่างแล้วก็ที่อยากทำนะแต่ฟันไว้ก่อนเพราะว่าเอาเงินไปซื้อรถหมดแล้ว ทุกครั้งที่ทำอะไรอย่างที่เคยบอกนะว่าเราจะทำทุกอย่างหมดตัว ใช่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ให้เงินซื้อมันหมดตัวไปแล้ว ก็เก็บเงินใหม่ เก็บเงินใหม่ มีตังค์เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยทำโรงรถแต่ว่าจะทำเป็นลิฟต์แบบบ้านคุณบ้านคุณพี่เต้น อ๋อทำแบบบ้านผมเหรอ ให้มันยกขึ้นมาแล้วก็ข้างบนก็เป็นห้องปาร์ตี้ไง แล้วตรงนี้ว่าจะทำสระว่ายน้ำ ก็จริงๆมันก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะ แค่นี้ก็พอแล้วอะแล้วก็ตั้งขึ้นไป ดันมันขึ้นไปให้อีก ใช่ ชั้นหนึ่ง ใช่ ก็ให้มันบบ แล้วเป็นกระจกซะเวลา ตรงนี้ก็เป็นห้องแบบนั่งเล่นไว้ปาร์ตี้ ใช่แล้วก็เวลามองมาจากบ้านก็เป็นกระจกไว้มันก็จะได้ไม่ทึบ หรือไม่อีกทางก็ขุดหลุมลงไป ออกไอสัตว์ออกแนวใต้ดินนี่ ดูจะบานปลายไปแบบว่าเอาใส่ลงข้างล่างเลยนะคันหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วยกขึ้นมายกขึ้นมา แล้วก็ยกขึ้นมาว่าบ้านมันไม่งั้นกลายเป็นโรงรถมันจะบังตัวบ้าน ใช่ใช่แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ลงรถก็บังตัวบ้านได้ปกติ เราก็ชอบ ไม่ใช่เรื่องบ้านไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรฮะบ้านไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรลงรถสำคัญกว่า ได้ถูกต้องนี่แล้วก็ที่ฝันไม่อย่างแบบบ้านพี่เอที่เข้ามากลมๆตรงกลาง แล้วหมุนอย่างนั้นง่ายนะ คือ อันนั้นประหยัดพื้นที่นะ ได้อันนั้นน่ะเป็นอย่างหนึ่งที่แบบแล้วคือตรงเนี้ยพอเย็นๆรถมันเยอะเข้าบ้านก็จะลำบากพอโพซิชั่นตรงตำแหน่งเนี้ยต้องถอยเข้าบ้านพอรถมันเยอะมันก็จะติดนู่นนี่นั่น ไม่กูเข้าใจเพราะว่าบ้านกูก็เป็นถ้าเกิดสมมติว่า คือมันจะมีพอดีอยู่จุดหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเอาใครมาฝากรถจอดไว้คันหนึ่งหรือ2คันคราวนี้แม่งโอ้โหเข้าออกยากละคุณต้องเอารถไปจอดหน้าบ้านทีต้องไปจอด2คันเพื่อจะขยับคันในออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราขี้เกียจเนี่ยแต่ก็บ้านในเมืองมันก็ต้องทำใจอ่ะ ใช่ก็เนี่ยอยากของพี่เออย่างเงี้ยกดเลือกคันลงมา โหต้องใช้พื้นที่เยอะ เปล่ามัน3ชั้นแต่มันจะได้แค่7คัน มันได้7คันใช่ไหม เพราะว่ามันต้องเหลือที่ให้มันหมุน มันต้องมีที่สเปซ เหลือมันก็จะกลายเป็นแบบสูงฟีดไปเลยก็ ชั่วคอนโดข้างบ้าน โอ้ดีที่สุดเลยเวลาอยู่ข้างบ้านคอนโดนะคอนโดนี้น่าจะมีเฟอร์รารี่อยู่คันนึง เอาเหรอ มันชอบมาสตาร์ทตอนดึกๆตรงกับห้องนอนกูเลย โหคอนโดหรูนะเยี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้ออกเที่ยวทุกกลางคืนเลยเกมไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวเบิ้ลเครื่อง เมื่อก่อนเราก็เป็นฮะเด็กๆไม่ใช่ว่าไม่เบิ้ลเครื่อง อย่าเบิ้ลเครื่องเราอยู่กันได้เราต้องอยู่กับเนเบอร์ ฝากด้วยครับโอเคไปดูรถกันดีกว่าตอนนี้เราถึงโรนัสโซแล้วปั๊บมีพี่ตีแล้วก็พี่มอสมาด้วยแต่จริงๆแล้วมึงมาแล้วดูแล้วทีนึงก่อนวันนี้ใช่ป่ะ ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราวาร์ปตัดไปตรงนั้นก่อนเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนแรกตอนที่เขาเริ่มจะขึ้นจิกครับไปแต่ก่อนที่จะนำรถขึ้นจิกนะครับโรนัสโซก็ได้นำเครื่องวัดตัวถังแบบ 3D 3D มานะครับมาลองวัดดูอีกทีนึงเพื่อความแน่ใจแล้วก็ดูว่ามันออฟขนาดไหนนะครับก็ปรากฏว่าเครื่องวัดตัวนี้มันสามารถจะบอกได้ทั้ง3 axis ของการเบี้ยวคือแนวตั้งแนวนอนแล้วก็แนวขวางนะครับผลปรากฏก็อย่างที่คิดแหละครับมันเบี้ยวครับ ก็เบี้ยวด้านหน้าซ้ายนะครับแต่ด้านหน้าซ้ายตามที่คิดเอาไว้อยู่แล้วเพราะด้านนั้นคือด้านที่ชนเข้าไปนะฮะก็ปรากฏว่าเบี้ยวแล้วก็มันเบี้ยวเกินทอร์เรนซ์เยอะมากนะครับหลายมิลเลยเยอะเลยแหละก็เลยตัดสินใจไม่ยากอยู่แล้วครับก็เลยเอาขึ้นจิกต่อครับ วันนี้เรามาอัปเดตแล้วเราเจอน้องที่น่ารักของเราคนเดิมน้องฟิวนะครับก็เราจะมาลองอัปเดตรถที่เราต้องขึ้นจิกเนาะก็เลยไหนๆมาแล้วเนี่ยเราให้ผู้เชี่ยวชาญนะของจากโรนัสโซเนี่ยให้ความรู้ด้วยว่ากระบวนการขึ้นจิกวิธีการเป็นยังไงอะไรยังไงก็รบกวนน้องฟิวอธิบายเลยครับ โอเคก็เดี๋ยวผมขอโชว์ด้านหน้าจอด้วยไปด้วยนะครับพี่ติก็คือปัจจุบันณตอนนี้ครับสถานะโปรเซสของรถก็คือว่าเราได้ทำการลื้อนะครับถอดลื้อเครื่องยนต์ช่วงล่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อทำการขึ้นเช็คตรวจเช็คตัวถังและทำการตัดเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือว่าดึงชิ้นส่วนให้เข้ารูปนะครับ
ก็คือที่เรนัสโซเองนะครับก็ใช้เป็นของ ซีเลตที่เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสที่ได้ approve จากVolkswagen Group ด้วยนะครับก็ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นตัว Cameron นะครับหรือเขาเรียกว่า Universal Jig นะครับคือสามารถ adjust ได้ทุกแนวแกนทั้ง X ทั้ง Y ทั้ง Z นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมปริ้นมาคีเอทมานะครับเราสามารถคีเอทเองได้คีเอทมาตรงรุ่นของ Porsche 996เลยที่เป็น C4S นะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำการใส่จิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเราเอาตัวรถนะครับกับจิกไปแมทชิ่งกันนะครับแมทชิ่งกันว่าแต่ละพอยท์ที่มีความจำเป็นในการตรวจเช็คครับมีความเสียหายไปเท่าไหร่หรือไม่มีความเสียหายนะครับก็อีกสักพักหนึ่งนะครับเราจะทำการเอารถลงตรวจเช็คนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไร โอเคอันนี้ก็เป็นสภาพการเตรียมพร้อมก่อนขึ้นจิกนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้โอกาสดูตอนเราเอารถลงจิกเนาะแล้วก็รอดูผลลัพธ์ว่าจะต้องมีอะไรกี่ชิ้นที่เราจะต้องเปลี่ยนการเตรียมพร้อมของเครื่องมือนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือมาตรฐานน่าจะที่สุดแล้วเนาะในเมืองไทยตอนนี้นะครับตัวนี้คืออะไรครับฟิลครับ นี่เป็นตัวจับเรียกภาษาช่างสมัยก่อนเรียกจับไทยน้ำหรือว่าจับปีกตรงบันไดของตัวรถเนื่องจากว่าตอนนี้ก็คือเรียกว่าจิ๊กเนี่ยตรงได้ไม่ตรงเลยหน้าทั้งหลังจนตอนนี้รถก็มีน้ำหนักวันนี้เป็นจุดที่ตรงจุดมันน้อยเนี่ยก็ไม่อยากมาลงรวมเกิดความเสียหายคือเซฟขึ้นจะใช้ตัวจับปีกจับก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันอีก โอเคขอบคุณครับเนาะคือความมีมาตรฐานเขาก็จะห่วงคุณภาพห่วงตัวถังรถเราด้วยอะไรนะครับตามที่น้องเขาอธิบายไปแต่เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ไฟล์ให้น้องเขาอธิบายไปว่าเนื่องจากตัวถังนะครับเนี่ยด้วยความที่รถมันเก่านะครับก็ใช้เวลานานในตัวตำแหน่งที่เราควรจะลงที่กระตุ้นถังมันไม่ตรงเลยก็อาจจะเป็นตัวที่น้องอธิบายก็เหมือนตัวเชื่อมให้มันมีจุดยึดจุดอะไรให้มันปลอดภัยขึ้นเพื่อที่จะได้เวลาเราดึงแล้วไม่ไปทำให้รถมันเสียหายมากกว่าเดิมครับโอเคหลังจากติดตั้งอุปกรณ์พิเศษนะครับที่เรียกว่าตัวจับชายน้ำเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตัวจับชายน้ำอันนี้ก็คือเป็นตัวเหล็กที่เสริมเข้ามาต่อเพื่อจับปลายตัวถังเพื่อยึดให้ทุกอย่างมันเข้ากับตัวถังครับนี้พอเข้ากับตัวถังเรียบร้อยกันไม่ให้อะไรว่าตัวประกอบตัวถังนี้ก็จะเริ่มทำการทดลองใส่เข้าไปใหม่โดยการตอนนี้กำลังแต่งอุปกรณ์ยึดชายน้ำช่วยไม่ให้ตัวถังส่วนอื่นๆมันบิดนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องนี้จะใส่ลงไปได้บ้างสักจุดไหมเราก็ติดตั้งตัวชายน้ำเรียบร้อยนะครับให้ลองหยอดลงมาดูแล้วตอนนี้เขาก็ติดตั้งฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วก็จะจับลงมาวางเพื่อเป็นตัวยึดไม่ให้ตัวถังติดลูกพอเรายึดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนก็คงน่าจะค่อยทยอยใส่ทีละจุดเนื่องจากว่ารถด้วยความที่อายุเขาก็มากแล้วนะครับการหลายๆจุดเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปก็จะเริ่มพยายามใส่ทีละจุดเพื่อให้ได้เข้ากันแล้วก็จนใส่ได้ครบสัก4จุดก็จะเริ่มทำการดึงเรียนน้องฟิวอธิบายว่าอันเนี้ยตัวถังที่เรียกว่าอุปกรณ์ยึดชายน้ำเนี่ยมีเอาไว้เพื่อจับตัวถังยึดให้มันมั่นคง
ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับพวกรถซุปเปอร์คาร์ที่มีใช้น้ำให้ยึดเพื่อเป็นการเซฟตัวถังให้อยู่ในสภาพเดิมแบบดีที่สุดนะครับตอนนี้เป็นไงครับ ก็ครั้งแรกเราได้ลองด้วยจิ๊กก่อนเอามานั่งลงเอารถลงมานั่งกับจิ๊กปรากฏว่าผิดเพี้ยนไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมก็เลยใช้วิธีแก้นะครับก็คือใช้ตัวจับปีกบันไดหรือที่เรารู้จักกันคือใช้น้ำนะครับจับยึดเพื่อให้รถลงมาก่อนนะครับแล้วก็ไอคานตัวเนี้ยเป็นตัวสไลด์เลื่อนรถผมยังคาไว้อยู่เนื่องจากว่าเราจะลองใส่จิ๊กดูนะครับทีละจุดว่ามันผิดเพี้ยนไปเยอะแค่ไหนแล้วเราจะค่อยๆเรียกคลายตัวจับปีกและสไลด์รถเข้าหาจิ๊กอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเท่ากับเหมือนเป็นตัวช่วย เป็นตัวช่วย ในการจับ เป็นตัวช่วย ถัง ครับ นะครับ ให้มั่นคงมากขึ้นนะครับถ้าในกรณีที่มีการดึงการดัดของตัวถังเนี่ยตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยให้มันมั่นคงขึ้นนะครับในกรณีที่รถเสียเยอะเนี่ยถ้ารถมีปีกบันไดผมก็แนะนำว่าควรจะจับ นะครับ ได้ก็แต่ก็ต้องบอกว่าต้องเป็นเครื่องที่เป็นอุปกรณ์พร้อมจริงๆอะเนาะมันถึง ใช่ จะ ครับ สามารถดึงมีตัวยึดโผล่ขึ้นมาตรงนี้ได้ ใช่ใช่ หลังจากยึดตัวรถเสร็จแล้วเนี่ยน้องฟิลก็จะมาเทียบกับโปรแกรมที่ตั้งไว้โดยหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมครับด้วยความที่อุปกรณ์ทางเรนัสโซเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น universal ระดับหนึ่งที่เขาจะสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ในการยึดตัวถังเข้ากับจิ๊กทีนี้น้องก็กำลังมาหาอุปกรณ์ที่ปรับแต่งที่เหมาะสม อุปกรณ์ที่ว่านี่ก็คือหมายถึงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกว่าควรใช้อุปกรณ์ตัวไหนไซส์ไหนความสูงแบบไหน ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ทำให้การทำงานเสถียรขึ้น แล้วก็มีมาตรฐานมากขึ้นนะครับ ในการที่เวลารถเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เสียสภาพหรือเสียศูนย์จากอุบัติเหตุเนี่ยทำให้เราสามารถแก้ไขได้ด้วยอุปกรณ์ในสมัยใหม่ที่สามารถทำให้รถเนี่ยมีอะไรล่ะมีตัวถังมีกลับมามีรูปทรงที่เหมือนกับตอนออกจากโรงงานอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่ตามคอมพิวเตอร์แนะนำที่เขาจะเปลี่ยนเพื่อใส่เข้าไปให้พอดีกับตัวยึดนะครับจริงๆอุปกรณ์มีหลากหลายไซส์มากเลยนะครับเนี่ยเพื่อความเหมาะสมของสภาพตัวถังของแต่ละรุ่นเพราะเนื่องจากว่าแต่ละรุ่นก็จะมีตัวถังที่เหล็กจุดท่อจุดต่ำของตัวถังแตกต่างโค้งเว้าแตกต่างกันไปครับอันนี้ก็เลยทำออกแบบอุปกรณ์ให้มีความสูงในหลายๆความสูงเพื่อให้สามารถทำการยึดตัวจิ๊กไว้กับตัวถังให้ได้กระบวนการทำงานของจิ๊กนะครับก็แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยก็จะมีองศาความตรงความเพี้ยนของตัวถังนะครับตอนนี้ที่เรากำลังพยายามทำก็คือเอาน็อตใส่เข้าไปกับตัวยึดของตัวถังแล้วเราก็จะขยับไปเพื่อเบื้องต้นเนื่องจากรถเนี่ยมันไม่ได้ศูนย์มันก็จะต้องปรับแต่งฐานให้เอียงเพื่อขึ้นไปรับกับตัวถังพอหลังจากนั้นเนี่ยก็หลังจากพยายามลงให้ได้ทุกจุดก่อนก็อันนี้เป็นเรื่องหลักนะครับก่อนที่จะทำไปในสเต็ปต่อไปสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามแก้หรือว่าหาไซส์จิ๊กที่เหมาะสมมีความสูงที่สามารถลงเข้ากับตัวถังได้นะครับจุดแรกยังไม่สำเร็จเลยใช้เวลาเหมือนเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งเลยนะครับเนี่ยกำลังติดตั้งอุปกรณ์ไว้สำหรับดึงตัวถังที่จะเชื่อมต่อเข้ากับจิ๊กนะครับมีการใช้น็อตร้อยเข้าไปในตัวถังแล้วก็หัวน็อตก็จะน่าจะตรงกับช่องของจิ๊กที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้เป็นกล่องเครื่องมืออุปกรณ์ที่มากับพร้อมชุดจิ๊กในการยึดทำการดึงตัวถังอันนี้เราเกือบจะลงได้2 จุดแล้วนะครับอันนี้เราต้องยึดทั้งหมดกี่จุดนะครับถ้าทำเต็มเนี่ยจะยึดประมาณอ๋อนี่เพิ่งจะ2 จุดแรกผ่านไปโอ้มันไม่ง่ายเลยเนาะ โอ้โหปั๊บนี่คือตัดหัวเลย ใช่ ตัดหัวเลยโอ้โหสุดยอด นี่คือจิ๊กนี่ก็คือชิ้นเก่าใช่ป่ะพี่ตี ใช่นี่นี่ชิ้นเก่า ก็คือตัดออกมาจากเสา A เลยใช่ไหมนี่คือที่เราจะใส่ชิ้นใหม่เข้าไปก็คือประกบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นจิ๊ก
ตรงนี้จิกมันก็จะพอดี ชิ้นข้างหลังเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดัดได้จริงๆมันก็บิดมาจากที่รถใช้งานตามสภาวะปกติด้านหลังไม่มีอะไรนั่นแต่ก็โอเคมันก็คือเบี้ยวตามปกติที่มันเคยเป็นแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกซ่อมแซมได้เห็นตามอะไรนะผู้เชี่ยวชาญน้องฟิลอ่ะเขาก็บอกว่าโอเคถ้ามันแบบห่างก็เป็น 2-3 มิลอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในส่วนที่ดึงได้ดัดได้ข้อดีของ Porsche คือข้างล่างมันเป็นเหล็กเพราะฉะนั้นเวลาดัดอะเวลาขึ้นจิกเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาก ใช่เพราะว่ามันยัง ทำกลับมา ยังดึงได้ ใช่แล้วก็บอกว่าโอเคบางที่ก็แบบสมมติถ้ามันเยอะก็ไฟลนช่วย คือจริงๆพวกเนี้ยที่เขาบอกว่าเบี้ยวอ่ะมันไม่ได้ว่ารถมันไม่ได้มาจากแรงชน มันมาจากการใช้งาน ซึ่ง ใช่ รถอายุเท่านี้ถ้าขึ้นจิกอ่ะน่าจะเบี้ยว เบี้ยวทุกคันเบี้ยวทุกคันอันนั้นเป็นเรื่องปกติมัน เขาเรียกอะไร structure integrity หรือว่าความแข็งรถอ่ะมันไม่ได้สู้สมัยนี้ได้ มันก็ไม่ ใช่ไหม จริงๆมันก็ไม่ใช่ทุกสมัยนั้นนะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทุกช่วงรถที่ใช้งานอ่ะเพราะว่าเวลาเราลงถนนที่มันมีหลุมมีบ่ออะไรเงี้ยการบิดตัวหรือว่าการเลี้ยวเข้าโค้งเงี้ยพอไปนานๆมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะแบบขยับเป็นมิล2 มิลอะไรเงี้ยเรื่องปกติทีนี้นั่นหมายความว่าฟิวก็เลยบอกว่าถ้ารถคันนี้หลังจากทำเสร็จแล้วอ่ะก็คือเหมือนรถใหม่เลย เหมือนรถใหม่เลยเพราะว่าทุกอย่างมันจะเข้าสเปค สเปคแบบเป๊ะ 100% 100%เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ก็จะแบบตรงเป๊ะมากกว่าปกติคือมันคือเหมือนออกจากโรงงานมานั้นก็เป็นอย่างน้อยก็เป็นน่าจะดีใจ ไม่รู้ดีใจหรือเปล่า หาแต่เรื่องไอ้เหี้ยวันๆ เอ้าเยี่ยมนจะสนุกวะ แกะไม่เหลือเลยอ่ะ แกะหมดครับแกะหมด นี่ก็คือเป็นไฟวอลข้างหน้า ใช่ อันนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่เรามีปัญหาอยู่คือสายไฟที่มันจะมีปัญหาเรื่องสายไฟบางจุดที่เหมือนน่าจะโดนหนูแทะระหว่างที่รถจอดอยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยขาด ก็มีขาดอยู่เหมือนกันนะบางช่วงแต่ว่าเราจะใช้ใช่เราต้องหาวิธีหาสายไฟยูสมาแล้วก็มาไล่อีกทีแล้วก็มาซ่อมนะครับนี่ก็ให้ดูเลยว่าแม่งทำกันขนาดเนี้ยมันต้องออกมาดีสิวะ ก็เหมือนกับรีสโตร์แบบเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลย ใช่ เนาะเทียบเท่าก็คือรีสโตร์นับหนึ่งเลยละเอาง่ายๆ ใช่ตอนนี้ก็คือเริ่มจากศูนย์เลยล่ะ จากที่มันนึกว่าจะเสร็จ ไอ้เหี้ยเดินกลับหลังเดี๋ยวจะให้ดูอย่างหนึ่งที่เรากลัวกันไว้แต่ว่ามันก็เป็นที่ expected ว่ามันจะเป็นก็คือกระจกแตกใช่ป่ะ ใช่ใช่ ซึ่งอันนี้ก็คิดอยู่แล้วแหละว่ามันจะปกติเพราะว่าเวลาถอดนู่นถอดนี่ถอดกระจกออกมามันก็จะมีโอกาสที่มันจะแตกได้นะก็คือโชคดีไปที่เราฉลาดใช้กระจกไทย โชคดีที่เราชิปเชียร์ เราใช้กระจกไทยก็เลยไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นความเสียหายที่เล็กน้อยมาก กับผลลัพธ์ที่เราจะได้มา ใช่ โอเคอันนั้นคือหัวที่เราจะเอามาทดแทน อันไหนอันนี้หัวเก่า ใช่ไหมใช่ อันนี้หัวเก่าที่ตัดออกไป ใช่นู่นหัวที่เราจะมาแทน โชคดีของเราที่อันนี้เป็นหัว C4S เหมือนกัน ใช่ใช่ ก็คือน่าจะตัดจากตรงนี้ ใช่ ตัดจากตรงนี้ ทั้งหมดก็จะตรงเป๊ะ เพราะว่าอันนี้สะอาดเรียบร้อย ตอนเราซื้อรถมาคือเจ้าของเขาก็พยายามซ่อมเนาะแต่ว่าอาจจะด้วยอู่เขาน่าจะมีศักยภาพไม่พอที่จะทำมันทำยากเกินไป ก็คืออย่างที่เห็นนะเมื่อกี้ถ้าเกิดเห็นจิ๊กอะก็รู้แล้วว่ามันแค่ที่วางจิ๊กมันก็ต้องพิเศษแล้วอะมันก็ต้องเป็นอู่ที่มาตรฐานมากจริงๆอะไรเงี้ย ก็ไม่งั้นจะไม่จริงๆอะว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วที่เขาไม่ทำเพราะว่าถ้าเขาทำไปนะแล้วมันก็วิ่งไม่ได้คราวนี้ก็โอ้โหยิ่งแก้ยากเลย มันก็วิ่งไม่ได้มันก็ไปใหญ่ไปโตแล้วไอ้ที่ทำไปมันก็จะเสียไปหมดไม่ได้อะไรนั้นก็เลยจริงๆเขาก็ตั้งใจดีเนาะเพราะเขาไปหาทางแก้ที่ถูกต้องแล้วคือไปซื้อหัวตัดมาจริงๆอ่ะเขาก็ตัดสินใจถูกหลายอย่างเอาพูดตรงๆไอ้โน่อ่ะก็คือหนึ่งอ่ะหัวตัดมาถูกต้องแล้วก็ถูกต้องที่ไม่ตัดหัวเองแล้วมาใส่เองโดยที่ไม่มีจิ๊กเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นมันก็ไม่รอดแน่ไม่รอดมันก็ออกมาแล้วก็โชคดีที่เขาให้ไอ้หัวนี้เรามาซึ่งมันก็เป็นตรงรุ่นพอดีนั้นเราก็ไม่เหนื่อยใช่เพราะอันนี้ก็คือเนี้ยเลยคือตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าหัวตรงรูปเปล่านะครับแต่ว่าถ้าจะสังเกตดูง่ายๆบางทีก็คือ996รุ่นที่เป็นขับ4
รุ่นที่เป็นขับ4เนี่ยช่วงตรงเนี้ยมันจะเล็กกว่าขับ2 อืมเหรอทำไมอ่ะ ใช่เพราะว่ามันต้องหลบ หลบเพลา ระบบ หลบขับเคลื่อนโฟวิล ใช่ อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมั่วก็ได้แต่ว่าคิดว่าใช่ 100% โอเคคิดว่าใช่แล้ว100% 90แล้วกัน มั่ว อันนี้ แล้ว คือสีเดิมนี่อันนี้สีเดิมซิลเกรย์เมทัลลิกอันนี้คือที่ติดสีของรุ่นพวกนี้ก็จะมีสีอยู่ตรงนี้ อืม นี่คือ ซึ่งคัน เดิมมา ซึ่งคันนี้ก็เป็นซิลเกรย์ไหม ไม่คันนั้นคันของเราเป็นซิลเวอร์เมทัลลิก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้อง แกะป้ายไหม เดี๋ยวค่อยหาป้ายมาใส่ เพราะว่าที่สำคัญอีกอันคืออันนี้ไหม อันนี้ด้วยอันนี้ไม่ใช้นี่ WPO อ่ะของเรายังใช้อยู่ อ๋อเราไม่ได้ใช้ เพราะว่าเรา ตรงนี้คือ อันนี้ ตรง รถ นี้ เราเป็น ก็คือ ประ เล มู ข ลก ตั ร ว ม ถั ศุ ง ล ใช่เลขตัวถังของคันนี้ ซึ่งเราตัดตรงนี้ออก แล้วตรงนี้ยังติดของเดิมยังติดรถอยู่ไม่ได้ใช้ อ๋อโอเค ไม่ได้เลขตัวถังเดิมอยู่แล้ว โอเค เราเมนหลักๆใช่รอบเป็นหนึ่งสเต็ปแต่ก็เหลือเยอะสเต็ป พี่แมนก็มาดูบอกว่าโอ้โหจะ6 เดือนนะครับ ไม่ได้เพราะว่ายังดูทรงแล้วยังมีเรื่องเงาที่ต้องทำอีกเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องสายไฟนี่ก็เป็นอีกปัญหาใหม่ เพราะว่าให้พี่แมนมาดูแล้วคือวิธีการซ่อมอ่ะเขาต้องมาเอามาแผ่สุดท้ายเนี่ยเขาต้องเอามาแล้วมาแผ่สายแล้วดูว่าสายไหนมันหลุดมันขาด แล้วก็หวังว่า hopefully ว่าเราเอาสายไฟหาสายไฟมือสองมา ที่เป็นรุ่นใกล้เคียงกัน ครบ แล้วเขาก็จะได้เอามา ไล่ได้ ไล่ได้ว่าอันไหนเสียก็จะเปลี่ยนเพราะมันจะมีพวกคอนเนคเตอร์มีไอ้กล่องแบบก็แก๊กๆอย่างเงี้ยเยอะ โอเคก็น่าจะนั่นแหละตามที่แกว่า ใช่ ว่า6 เดือนก็น่าจะเร็วแล้วล่ะโอเคงั้นสเตจต่อไปเนี่ยเราก็จะทำภายในไปเลยไหม ก็ได้ก็คื บ อ อกเบอร์อะไรเงี้ย เดี๋ยวมึงลองติดต่อคุณฟิวส์ว่าถ้าระหว่าง ให้เขาช่วย นี้ ถอด ช่วยถอดได้ไหมยากไหม เดี๋ยว แล้วเราก็ ให้เด็กมาเอา ส่งไปทำภายใน ทำภายใน ก่อนก็ได้เหมือนกันหรือว่าไม่ก็รออีกอะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีก็ได้ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวทำไว้แล้วมันทิ้งไว้นานๆก็ ก็เก่า ไม่ดีอีกใช่ หนูแดกอีก อาจจะใกล้ๆแบบรถ ก็อีก เป็นล่าง สักให้เขาขึ้นเป็นรูปเป็นร่าง อืม ขึ้นอะไรเรียบร้อยแล้วเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าเราก็ต้องระหว่างนี้เราก็ต้องน่าจะต้องไปสั่งสายไฟ ใช่ไฟ เราก็ ชุดหน้า เตรียม ชุดหลังไม่เกี่ยว อืม ชุดหลังโอเค ชุดหน้าเนี้ย โอเคแล้วก็เตรียมสายไฟคงไม่น่ายากอะไร หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่ใช่คนทำไฟเหี้ย ไม่ใช่ แต่ หมายว่าหาอะไรก่อนเนี่ยยากไหมวะ ไม่ยากเข้าไปดูใน eBay พอมีอยู่ อ๋ออยู่ มี นะ ของใหม่เลยก็มีอย่างแบบจินตนาในวันก็มีชุดใหม่เลยแต่ว่าเป็นแสนกว่าบาทถ้าชุดใหม่เลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าไอ้ชุดมันมี 70,000 120,000อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องไปดูว่ามันคือช่วงไหนของรถ มันแล้วก็ยูสก็มียูสก็ 20,000อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวขอเอารูปไปปรึกษากับพี่แมนอีกทีนึงว่าอันไหนมันคืออันที่ถูกต้อง โอเค แต่ว่าก็โอเคเมื่อกี้เมื่อวานนี้ลองเข้าไปทำรีเสิร์ชดูแล้วก็ไม่แย่มากพอหาได้อยู่ ก็โดยรวมแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเช็คกับฟิลอีกทีหนึ่งว่า ใช่ ในส่วนที่เขาจะประกอบเชื่อมใช้เวลาอีกนานแค่ไหน น่าจะที่คนนั้นที่คุยกับฟิลเขาบอกว่าอยู่บนจิกกันประมาณเดือนนึง อืม แต่กูว่าลงจากจิกแล้วอ่ะอันนั้นก็จะช้าเพราะมันต้องประกอบ แต่ว่าตอนนี้เรื่องจากรถเราอ่ะมันไม่ได้ผสมประกอบเลยเวลาระหว่างทางอาจจะต้องแก้ปัญหาไปอีกมาเพราะว่าพวกสายไฟพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวต้องคุยว่าเช่นประกอบพอลงจากจิกแล้วเราจะส่งไปทำสายไฟก่อนไหมแล้วส่งกลับมาประกอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะต้องมานั่งเวิร์ก โอเค ให้มันสะดวก efficiency ที่สุด โอเค ใช่คิดว่าน่าจะต้องไปทำสายไฟก่อนละมั้ง แล้วก็ยังมีระบบซีทเบลที่ต้องเปลี่ยนหรือซ่อมด้วย เพราะว่าตอนที่ชนมันล็อกแล้วมันต้องเหมือนจะถอดซ่อมได้ เดี๋ยว ลองดู เดี๋ยวลองนั่นดู ซึ่งพวกนี้เดี๋ยวถ้าทำได้ทำอะไรยังไงได้เดี๋ยวเราก็จะบอกว่าจะได้เป็นวิธี โดยรวมมีอะไรนะมี progress ทุกครั้งที่แวะมาก็ ใช่ ต้องบอกว่า เพราะว่าคราวที่แล้วที่มึงมาหัวยังไม่ตัด ไม่ตัดยังไม่ตัดยังกำลังเพิ่งเอาลงจิก แล้วก็เดี๋ยวแทรกเข้าไประหว่างนั้นก็ช่วงระหว่างวันที่วันนั้นเขาพยายามจะเอาลงจิกแต่ว่าพอคือจิกเนี่ยเขาก็จะมีมิลลิเมตรที่เขาแบบกำหนดว่าไม่เกินเยียวยาซึ่งดูทรงแล้วคราวที่แล้วเขาบอกว่าเขาลงได้ข้างหลังครบทุกจุดแต่ข้างหน้ามันไม่ไหวจริงๆคือหมายว่าตรงนี้นั่นคือส่วนที่เขาจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามันจะเป็นมิลลิเมตรทุกช่องเนี่ยเขาจะปรับเพื่อให้ได้องศาในการเอาลงเข้าขึ้นยึดเกาะจุดของตัวถังก่อนคราวนี้เนี่ยพอมาถึงโซนด้านหน้า
มันไม่สามารถเลย เออ ที่จะมันจะไม่มีพื้นที่เพียงพอเลยสำหรับตัว ผิดเยอะ จิ๊ก มาก ที่จะดึงนั่นหมายความว่าเกินเยียวยา โอเค เขาก็เลยแนะนำวันนั้นเขาก็เลยพอตกเย็นเขาก็เลยโทรมาแจ้งว่าไม่ไหวจริงๆครับ ผมแนะนำว่าตัดดีกว่า ไม่รอด เราก็เลยมันก็ตามนั้น ซึ่งก็ต้องบอกว่า ขอบคุณมาตรฐานอู่นี้เนาะเขาก็ทำรถแบบว่าได้มาตรฐานจริงๆคือแบบตั้งใจทำจริงๆก็เราก็โชคดีแล้วล่ะตัดสินใจถูกที่ว่าเรามาถึงตรงนี้ ใช่ถือว่าเราตัดสินใจถูกแล้วจริงๆเพราะว่ามันคือไม่เหนื่อยด้วยไงทำเรื่อง ใช่คือสุดท้ายเสร็จแล้วมันจะ อันนี้คือ มันจะเป็นรถที่เราขับได้จริงๆไง ไม่แล้วมันไม่เหนื่อยในการทำรถอ่ะก็คือมีคนดูให้ที่เขาแบบดูแบบ passionate อ่ะดูแบบจริงจังอ่ะ แต่แค่เสียดายว่าแอบลุ้นๆนะว่าถ้ามันเสร็จทันเราจะเอาไปสร้างตำนาน ใช่เพราะตอนนี้ก็ ดูทรงแล้ว อาจจะไม่ต้องลุ้นมากแล้วไม่น่าจะทันเพราะว่ามันน่าจะพักใหญ่ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าขึ้นจิ๊กแม่งเรื่องใหญ่แต่ก็ต้องทำแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้นี้เราอาจจะขับกันไปนานๆแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงเต้นตัวถังยังอยู่ตรงนี้อยู่ WPO WPO โอเค อันนี้ชิ้นเนี้ยอยู่กับรถไม่ได้ตัดออกไปเขาจะตัดแค่นี้ โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วกลายเป็นรถคันใหม่ตัดยุ่งเลย สวยอีกโดนยึดอีก ชิบหายเลย ทำมาดีๆเรียบร้อยส่วนนี้ก็คือหัวโชคกับที่มันสามผิดก็คือมันเวลาถ้าเกิดเราใส่โชคเข้าไปมันก็จะไม่ได้องศานั่นคือเราจะตั้งศูนย์ยังไงมันก็ไม่น่าจะพอ เนี่ยไอ้ตัว ส่วนเนี้ย นี่คือไอ้ตัวสำคัญเลย ใช่ แล้วก็ส่วนข้างล่างเหมือนกันที่เขามีซ่อมมาแล้วมันก็ไม่ได้องศา ก็คือส่วนเนี้ยที่เขาเชื่อมมามันไม่ได้องศามันก็เลย ก็อันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยตอนทำก็กะเอาอ่ะ ใช่ เข้าใจได้แหละ คือไม่ได้ถูกวัดระดับอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะซึ่งถามว่าเคซ่อมแบบง่ายๆได้ไหมอ่ะมันก็ได้อ่ะแต่บนข้อเท็จจริงก็คือสุดท้ายมันก็ไม่เป๊ะเท่ากับการที่ขึ้นแล้วกับเครื่องที่มันถูกต้องอ่ะมันก็จะเป๊ะมากกว่า คือตอนนั้นน่ะก็อย่างที่บอกก็แบบว่าตอนที่แบบหรือจะลองไปตั้งศูนย์นะคิดว่าตั้งศูนย์นะขับตรงๆก็ขับได้แต่เลี้ยวไม่ได้ เพราะมันต้องคอมเพนเซตเยอะไงให้ตรงอ่ะ ใช่ พอเลี้ยวปุ๊บมันก็ผิด ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยเขาก็เลยแนะนำว่าดูแล้วยังไงไม่รอดนี่ก็คือตัวโชคที่เวลาเราจะดึงให้มันตรงได้องศาถึงเวลาก็มันก็จะมีเครื่องช่วยนะครับด้วยความที่ตัวถังที่บอกเมื่อกี้เป็นเหล็กมันเป็นเหล็กมันก็สมมุติว่าถ้ามันเยอะก็ไฟเป่าส่วนมากโดยทั่วไปแล้วก็โดนดึงจุดละ1วันก็คือสมมติว่าจุดไหนที่มันแบบองศาไม่ได้ไม่ใช่เขาก็จะเอามาดึงไว้ขึ้นมาประมาณวันถ้าหนักหน่อยก็3วัน เดี๋ยวนะวันจุดละเท่าไหร่นะ 1 วัน จุดละ1 วันเลยเหรอ 6 ชั่วโมงถึง1 วันคือถ้าหนัก ใช้เยอะเหมือนกัน ถ้าหนักมากก็คือใช้ไฟช่วย อืม ให้คือเพราะว่าเป็นเหล็กเนี่ยมันจะไม่เหมือนอะลู คือมันสามารถดัดได้แต่อะลูเนี่ยจะดัดได้แค่น้อยมาก อะลูก็ยังดีที่รุ่น 996น่ะมันยังเหล็กอยู่ ใช่ ถ้าเป็นอะลูนี่ก็สนุกสนานเลยครับพ่อ แล้วอะลูก็ซื้อชิ้นใหม่ครับ อะลูก็ทิ้งเลย ไป ไปเจอกันอีก2 วันเดี๋ยวต้องมีเรื่องยางเรื่องล้ออีกเดี๋ยวล้อไปเปลี่ยนยางอีก โอเคโอเคครับ ตอนนี้เราวาร์ปมาที่ท้ายพลัสนะครับ พวกเราจะเอาล้อของ 996 Sequence มาใส่ยางเพื่อขนมาในคาเยนเดี๋ยวลองไปดูว่าจะใส่ยางอะไรกัน แน่นอนยางที่เราจะใส่ก็คือที่ผมชอบเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ ก็คือเป็น Michelin Pilot Sport 4S โอเคแล้วก็มาดูล้อว่าที่ผมทำมาเรียบร้อยแล้วทำสีใหม่หมดสรุปสวยงามนี่ก็คือของแท้จะให้ดูจากข้างหลังพอดีเลยนี่มันจะมีพาร์ทนัมเบอร์แปลที่อยู่ว่าเป็นจากเกินมาในข้างหลัง 11/18 DT แล้วก็จะมีพาร์ทนัมเบอร์ของ 996 อยู่ข้างหลังล้อแบบพุ่มมาอย่างดีแกะยากมากสวยงามใหม่กริปนี่ก็เป็นยาง Michelin Pilot Sport ครับข้างหลังเราใส่ 295/30/8 นะครับนี่จริงๆแล้วก็รอยางนานกันนะเกินมันหมดสต็อกพอดีว่าก็เป็นยางที่ผมใช้กับรถผมเกือบทุกคันนะเพราะว่ามันใช้ได้กับทุกสภาพถนนจริงๆก็
ค่อนข้างจะดีจริงอยากจะลอง PS5 แต่ว่า 4S ก็ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับเพราะรถคุณแก้มก็ใส่แล้วผมอีกคันก็ใส่โอเคครับตอนนี้มันก็มีปัญหานิดหน่อยนะเพราะว่าเขาไม่มีจุ๊บยางตอนไปทำสีรถน่าจะจุ๊บยางออกไปแล้วตอนไปทำสีล้อน่าจะเอาจุ๊บออกแล้วไม่ได้ใส่กลับเข้ามาที่นี่ของที่นี่เขาไม่มีจุ๊บที่มันพอดีเฮียไม่มีอะไรง่ายเลยวันเนี้ยเดี๋ยวลองโทรถามร้านแม็กก่อนว่าเขามีไหมสรุปก็ศูนย์นาโซก็มาช่วยเราแล้วนะครับพี่โทรปรึกษาเขาเลยบอกพี่เอามาทั้งล้อทั้งยางอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้เพราะว่าที่นั่นเขามีที่ใส่ยางอยู่แล้วสำหรับลูกค้าแลมโบโอ้โคตรน่ารักเลยวุ่นวายมากเลยกับการแค่ใส่ยางนี่ก็ต้องมีปัญหาแต่ว่าจุ๊บมันก็ประหลาดจริงๆอ่ะมันใส่ไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจก็แบบไม่กล้ายัดปกติมันเรามาเปลี่ยนยางมันก็จะมีจุ๊บมาด้วยนี่พี่ไทยพลัสเขาก็ดูแลดีนะครับขอบคุณมากครับพี่กลับเข้าไปใหม่ คือเรื่องของเรื่องอ่ะจริงๆอ่ะมันไปร้านยางร้านล้อแมทที่เราเคยไปอ่ะก็ได้แต่ว่าตรงนั้นน่ะมันอยู่เหม่งจ่ายนะครับแล้วตรงเนี้ยร้านที่เรามารับยางเนี่ยอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวมันใกล้กับศูนย์แลมโบผมก็อ้อมไปอ้อมมาไม่ไหวพี่ตีโทรมาเดี๋ยวฟ้องพี่ตีเลยพี่ตีรถมึงเนี่ยที่ทำกันอยู่เนี่ยไอ C4S เนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรง่ายเลยนะยากทุกขั้นตอนไอ้เหี้ยนี่แค่เอายางเอาล้อมาใส่ยางแม่งยังใส่ให้ไม่ได้เลยอ่ะทำไมอ่ะไม่รู้มันบอกมันไม่มีจุ๊บแบบนี้ไปทำสีมาแล้วเขาไม่เอาจุ๊บเก่ามาให้ด้วยไงร้านยางไทยพลาสใกล้ๆอ่ะบอกไม่มีจุ๊บใส่จุ๊บไม่ได้เลยสักแบบกูต้องขนล้อขนยางออกพี่เหี้ยไม่รู้จะไปไหนเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยโทรไปหาไอ้ฟิวส์บอกฟิวช่วยหน่อยทำไงดีฟิวบอกพี่ครับเอาล้อเอายางมาทิ้งไว้เลยผมมีที่ใส่ล้อใส่ยางเดี๋ยวจัดการให้กูแบบโอ้โหแม่งสุดยอดนี่มึงดูรถกูดิเนี่ยไอ้เหี้ยขนล้อขนยางเหี้ยอะไรมาเต็มไปหมดโอ้ my god แม่งแค่ใส่ล้อใส่ยางกะจะใส่แล้วมันวางไว้ให้เขาโอ้โหต้องมาให้เขาใส่ยางให้อีกแม่งสู้ขัดขืนทุกขั้นตอนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูแม่งแบบไอ้เหี้ยวันนี้แม่งแบบว่างๆเดี๋ยวล้อมาใส่ยางโหเหี้ยเรื่องยากไอ้เหี้ยขัดขืนทุกขั้นตอนครับรายการมากไปร้านยางเมื่อกี้แล้วเขาไม่มีจุ๊บใส่ล้อนี้แต่ผมก็จำได้ว่ามันก็ไม่ได้น่าจะพิสดารอะไรมากผมจำได้ว่าเป็นจุ๊บยางแล้วเหมือนมันยัดเข้าไปในนี้มันใส่กรีซใช่มีตัวอย่างอยู่วันนี้ต้องมาเรียนเรื่องจุ๊บยางอีกกูมันเป็นจุ๊บเหล็กมันเหมือนกับผมว่าเมื่อกี้มันเหมือนกันปะวะเหมือนรูมันใหญ่กว่าปะวะเท่ากันเดียวกันครับไม่ก็เหมือนกันเนาะเหมือนกันครับโอเคก็เป็นจุ๊บเหล็กแต่เขาบอกว่าข้างหลังเหมือนมันต้องเป็นแบบยาวอ่ะผมก็เลยงงๆแล้วเขาก็มึนๆแหละเพราะว่าเขาไม่ใช่ร้านเราไงงั้นผมฝากดูได้แล้วกันได้ครับเดี๋ยวผมลองเช็คให้ครับครับขอบคุณครับรถเจ้านายนี่ยังไม่เสร็จอีกกับรถเจ้านายเนี่ยทำไมครับทำไมอีกเหรอไม่พอเห็นรถผมแล้วไม่พอใจใช่ไหมสวยไม่เท่ารถผมใช่ไหมนั่นไงผมว่าผมอ่ะคือเอาพูดจริงอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะผมจำได้ว่าเหมือนเป็นลูกยางแล้วมันยัดปุ๊ดเข้าไปเหมือนมันใส่กรีซอะแล้วมันฟุบยัดเข้าไปเลยแล้วมันก็จะอยู่อันนี้ก็จุ๊บยางอันนี้เป็นคู่แข่งเราครับเดี๋ยวจะดูว่าใครออกมาสวยกว่าเพราะว่าเขาดูถูกรถเราไปเยอะมากครับบอกว่ารถเรามีไม้ค้ำกระจกมาด้วย ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเราล้อกับยางทิ้งไว้ที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาช่วยจัดการให้มานี้ครับเรื่องยางเดี๋ยวผมจะพาไปดูหัวที่เขาเตรียมไว้ที่เขาเริ่มตัดแล้วเตรียมไว้ครับไม่รู้ว่าคราวที่แล้วที่อัปเดตไปมันตัดเป็นสภาพนี้หรือยังนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเหลือแต่รุ่นนี้ยังเก่านี่ตัวทีนี่คือที่ตัดอันนี้คือที่ตัดที่ไม่ใช้ออกอันเก่านี่จะเห็นแบบร่องรอยแบบเยอะอยู่มันจะมีรอยซ่อมรอยอะไรมานี่อันนี้น่าจะเป็นอันเก่าชิ้นเนี้ยใช่เลยอันเนี้ยชิ้นเนี้ยก็คือในตรงชิ้นค้ำโชคของเราเนี่ยถูกตัดออกมาแล้วต้องมาดูที่เตรียมอันนี้คือตัดออกมาหมดแล้วใช่ครับใช่ไหมรอใส่แล้วครับอันนี้เตรียมใส่แล้วทำความสะอาดเรียบร้อยใช่
ตรงเป๊ะสภาพดีครับพี่ไม่บุบสลายอะไรเนาะ ครับ โอเคก็จะมีข่าวดีบ้างก็คือไอ้หัวนี่แหละที่มันตรงรุ่นพอดีอันนี้ก็คล้ายๆแล้วให้ดูไปแล้วสีเดิมของอันนี้ซีเกรย์มัทาลิกเนี่ยยังมีสีแบบเนี่ยสีเดิมเขาอยู่ก็สเต็ปต่อไปก็คือเอาไว้นี่ไปใส่ตรงนู้นครับก็มีความคืบหน้าแค่นี้ก่อนนะครับ EP นี้แล้วก็EP หน้ามันอาจจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับข้อดีของที่นี่ก็คือมี C4S จอดทำอยู่คันหนึงเป็นคู่แข่งเราเป็นของคุณนัทแต่เราคิดว่ารถเราน่าจะออกมาสวยกว่าเพราะว่ารถเรามีอะไรออกมาเยอะ แต่คันนี้เขาเดิมๆเลยนะสวยมากโอเคครับก็เรียบร้อยวันนี้ EP นี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยว EP หน้าน่าจะมีการอัปเดตมามากกว่านี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงขึ้นมานะครับก็เสียดายนะเดดไลน์เราจะโซเฟนมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะชั่วโมงนี้แต่ตอนนี้ก็อยากให้รถเสร็จออกมาแล้วก็ลองขับดูเป็นยังไงโอเคเจอกัน EP หน้าครับลุ้นกันต่อไปวันนี้เราแวบแอบเข้ามาดู996 โปรเจกต์996เขาบอกว่าต่อหัวแล้วนะครับก็มาดูแวบๆเร็วๆเฮ้ยนี่เสร็จขนาดนี้แล้วเหรอเร็วมากวันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วสุดยอดฮะนี่ก็คือคราวที่แล้วมาจำได้ว่าจะเหลือแต่หัวใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือต่อหัวแล้วก็ลองเอาไอ้นี่มาวางดูทาบดูว่ามันลงพอดีไหมใช่ไหมดูฟิตติ้งมันใช่ไหมฮะอ๋อให้กลับให้เข้ารูปเดิมอันนี้คือเหมือนเราตอนนั้นเราแก้เพื่อแก้ ใช่ครับคือตอนแรกอะแค่ส่งให้ได้ระดับสีครับแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องผ่าออก แล้วก็ใช้ตัวชิ้นชายสีดำอะครับมาเทียบ ก็คือตอนนี้แก้ให้ตรงตอนนั้นเราแก้ให้มันไปได้กับที่มันเบี้ยวอยู่ ใช่ครับ แก้ให้ตรงสุดยอดฮะโอ้ยเริ่มกลับมามีเค้าโครงของความเป็นรถแล้ววันนี้ผมนึกว่าผมมามันยังไม่ได้ประกอบเป็นร่างขนาดนี้นะเนี่ยอันนี้สเต็ปต่อไปก็ประกอบร่างเหรอเอาตีชายร่างให้เข้าที่ใช่ไหมฮะแล้วก็ประกอบโอเคครับจบ EP นี้ก็คืบหน้าไปเยอะเหมือนกันจากที่มีหัวตัดหัวแล้วใส่หัวนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหลือที่เขาจะต้องตีบันไดตรงเนี้ยให้กลับมาเท่ากับสเปคเดิมเพราะตอนนั้นอ่ะเหมือนเราตีเผื่อไปตอนมันเบี้ยวก็เลยเดี๋ยวตีกลับมาไม่มีปัญหาแล้วก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆประกอบร่างเข้าไปจนใส่ล้อใส่ช่วงล่างอะไรแต่ว่าจริงๆก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญแน่ๆคือเรื่องสายไฟซึ่งตอนนี้กำลังพยายามจะเรียบเรียงวิธีการอยู่แต่ว่าขอจบ EP อัปเดตของ996ด้วยตรงนี้แล้วกันครับสุดยอดมากๆครับขอบคุณมากๆมูราโซที่ดูแลแล้วก็ขยับขยื่นโปรเจกต์นี้มาตลอดนะครับประคับประคองกันขอบคุณมากจริงๆนี่คิดไม่ออกเลยว่าถ้าไปทำที่อื่นแล้วจะเป็นยังไงหวังว่าจะได้กลับมาโลดแล่นเร็วๆนี้นะเจ้า996 C4S ขอบคุณมากครับมูราโซไปเป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer